มันเอารองเท้าหนูไปอ่ะกลัวมันเหยียบเท้าหนูมันเหยียบเท้าหนูตอนนี้นะคะน้องเอิงนะคะอยู่ที่ฟาร์มแกะพัทยานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกับน้องเอิงเลยนะคะ เลี้ยงไม่งั้นจะลุมป้าแม่ถือป้าเด้อกลัวโอเคตามต้นมาแล้วต้นมาแล้วแล้วก็เจ๊ไม่หันหลังso cute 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 แง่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 เฮ้ยเก่งโอ๊ยไปออกมาจากเลยโอ้ยให้คนอื่นบ้างดิอย่ามัวแต่เก็บป้าไป Oh, the big one. Okay, it's okay, it's okay. Stop biting you. โอ้ยเหยียบเท้าดิฉัน อย่าไว้กับตัวดิอย่าไว้กับตัว เดินมาเลยลูกเดินมาเลย เดี๋ยวมานี่มา มันเหยียบเท้าหนูมันเหยียบเท้าหนูรองเท้าฉัน เป็นไงบ้างครับ มันเอารองเท้า